พี่อาหารยังพี่อาหารสลาวไปดีหมู่เพื่อนเมื่อนี้พวกเราจะพากันไปเล่นหาดสลาวเด้อพี่ไผเคยไปหรือบ่นี่ไปยังเพื่อนได้เคยไปเพราะอายจะเคยไปคือกันครั้งแรกจะได้ที่ไปถึงทางหน่อยเอาเป็นว่าเขาจะขับรถก่อนเนาะก่อนแล้วเขาจะถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเป็นระยะเด้อจำปาสักจ้ะบอลเที่ยวมันก็หลายบอลอยู่ห่างแต่ว่าเฮามาอยู่นี่เฮาบ่ค่อยได้ไปไสเด้อเฮามาเฮ็ดเวียกเนาะคือบอลนี้นี่ก็เฮาก็บ่เคยไปค่ะก็สิพาไปไปจากไหนบัดนี้เลยเดี๋ยวใช่เนี่ยเราไปทางสายบ่ทางสายมือไปทางสายมือเก็บเงินแล้วใครดันเก็บเงินมาทางไปวัดคู่นี่ใช่แสดงว่าเขาไกลดันเก็บเงินเขาก็เลี้ยวซ้ายบอลเลี้ยวซ้ายมันก็อยู่กับไกลๆติดกับบอลดันเก็บเงินนี่เหรอเลี้ยวซ้ายแล้วไปซื้อเลยเราเข้าบ้านเขาป่ายบ้านที่นี่เราจะป่ายที่เขาไปเล่นมีป่ายไม่ยังเดี๋ยวสายแสดงว่ามาหอดป่ายบ้านสะเราแล้วก็เลี้ยวสายเหรอ เ
อดที่มีแต่เป็นทางแดงหมดเลย ทาง ทา เข้าง บ้า แด น งสุดเลยเด้อพวกนี้ยาง เป็นทางเข้าบ้านเขา เป็นทางแดงเข้าบ้านเจ้าเข้าบ้านหัดถ้าเราชมสายขั้วเหมือนเลยสายขั้วสายปะวางหน่อยมาเจ้าเฮียหอดแล้วพี่น้องหอดแล้วเห็นบนจอดรถแล้วทางลงลินหาดเฮ้จะสิไปทางได้หนีเลยถ้าไหนก็มีทางลงลินหาดคือกันสมัยที่ได้บอลเลย ยังมีบอลอยู่ในเจ้าตั้งมันเฮ็ดที่กันเนี่ยมัน นั่ เป็น น ก็เขียนมาทางลงลินหาดคือกัน มันมีทางบอลลงเลยทางนี้ก็ลงทางนั้นก็ลงมันมีลายเจ้า ที่ลงเจ้าใดที่ลงเจ้านี่เหรอหอดแล้วไปเบิ่งเป็นอะไรบ่เคยเห็นบ่เคยมาอู้อยู่กับเข้มหน้าเลยเฮ้ยก็จะเห็นอยู่กับเข้มหน้าหอดแล้วพี่น้องเอ้ยหาดสะเหลาเท่าไรดีค่ะฝากรถจักรก่อนปีหนึ่งเท่าไรเด็ปีหนึ่ง5,000จ่ายเลยบ่หรือว่าออกมาดิเอาให้แล้วเลยได้ค่ะคนมาร้ายบ่ส่วงนี้มอปีใหม่เดี๋ยวจะไปกินข้าวเปียกเหรอไปนี่ได้อาหารข้าวเปียกอุ้ยผู้ใดยังบ่เคยเห็นมาเด้อมาเที่ยวเด้อหาดสะเหลาพี่น้องป้าคุณน่ะคนกลางปลูกไว้บ่ก็หลายเฉพาะห้องฮับปีใหม่นี่ตามเบิ่งหิว แซ่บร้าย